ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็เข้าไปสวนปาล์มอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ไปดูนะครับว่าช่อดอกนั้นมาได้อย่างนะครับสำหรับปาล์มชุดใหม่นะครับที่ออกมานะครับก็เริ่มที่จะเห็นช่อดอกนะครับแทงออกมานะครับในส่วนที่กำลังเห็นอยู่ในภาพตรงส่วนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นดินลูกรังนะครับหน้าดินนั้นมีความลึกไม่มากก็เจอลูกรังนะครับก็มีช่อดอกออกมาให้เห็นนะครับยังไม่ใหญ่เท่าที่ควรนะครับในส่วนของพื้นที่ที่ดินค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ก็ช่อดอกนั้นออกมาเยอะพอสมควรนะครับให้เห็นมีทลายเห็นออกมาค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ช่วงเวลานี้นะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นเข้าสวนนะครับเข้าไปดูหรือพี่น้องเกษตรกรที่ทำอยู่แล้วก็สังเกตเห็นนะครับเข้าสวนทุกวันอยู่แล้วก็เข้าไปก็จะเห็นช่อดอกนะครับเริ่มมีบางแปลงก็อาจจะมีนะครับช่อดอกออกมาบางแปลงก็อาจจะยังไม่เห็นช่อดอกนะครับแต่ส่วนมากก็โดยทั่วไปก็จะเริ่มที่จะมานะครับเนื่องจากเข้าฤดูของทลายปาล์มชุดใหม่นะครับเริ่มจะแทงช่อดอกออกมานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นั้นนำเรื่องนี้มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรนั้นเนื่องจากว่าถ้ามีทลายของปาล์มน้ำมันออกมาในลักษณะอย่างนี้นั้นเราก็จะต้องหาปุ๋ยที่มีความเหมาะสมนะครับปุ๋ยที่เหมาะสมสำหรับปาล์มที่เริ่มแทงช่อดอกออกมาลักษณะนี้ก็คือสูตร14735นะครับสูตรนี้นั้นเวลาเราใส่เข้าไปนั้นในตัวคุณสมบัติของปุ๋ยสูตรนี้นั้นในส่วนของ 14% ตัวแรกนะครับก็จะเป็นไนโตรเจนก็จะทำให้ปาล์มในส่วนนี้นั้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับมีความอุดมสมบูรณ์มียอดแทงออกมานะครับในส่วนของ17นะครับในส่วนของ7ตัวกลางนะครับ 7% ตัวกลางนั้นก็จะทำหน้าที่ในการทำให้เกิดการผสมเกสรติดช่อดอกอะไรพวกนี้กระตุ้นรากให้เกิดการแตกรากดีนะครับในส่วนนี้ก็จะมีส่วนอยู่7%นะครับในส่วนที่เราต้องการมากที่สุดคือในส่วนของตัวหลังนะครับก็คือ 35% ในส่วนนี้ก็จะไปบำรุงลูกนะครับไปทำให้ลูกใหญ่ขึ้นน้ำหนักดีนะครับเพราะนั้นปุ๋ยที่เราใช้ในส่วนนี้ก็คือปุ๋ยที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับคือปุ๋ยที่ทำให้ลูกใหญ่นะครับน้ำหนักนั้นออกมาดีนะครับมันจะดกหรือไม่ดกนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวหลังนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ว่ามันแทงดอกออกมากี่ชั้นมันขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ของเรานะครับพื้นที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์น้อยนะครับชั้นของดอกชั้นของทลายก็จะออกมาไม่มากนะครับสามชั้นนะครับแต่ถ้าพื้นที่ไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับจะออกมาถึง4ชั้นนะครับช่อดอกนั้น4ชั้นนะครับเพราะนั้นในส่วนนี้มันจะออกมาจำนวนชั้นมากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความสมดุลในรอบ2 ปีที่ผ่านมาแต่ถ้าลูกใหญ่ลูกโตมันคือสูตรปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเพราะนั้นตรงช่วงบริเวณลักษณะนี้นะครับพอเริ่มติดทลายนะครับทลายเริ่มออกมานั้นสูตรปุ๋ยที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนจากสูตร15เสมอที่เราใส่อยู่นะครับก็ปรับมาเป็นสูตรปุ๋ยที่ทำให้ลูกใหญ่นะครับทลายใหญ่เพื่อที่จะให้ได้น้ำหนักนั้นออกมามากนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรที่ใส่ปุ๋ยเข้าไปนั้นจะต้องปรับสูตรปุ๋ยให้เป็นสูตรที่บำรุงลูกนะครับก็คือสูตรประมาณนี้นะครับ14735ตัวหน้ายกกลางต่ำหลังสูงนะครับตัวหลังซึ่งตัวเราเน้นก็คือตัวหลังนะครับว่าตัวหลังนั้นจะต้องสูงนะครับเพราะฉะนั้นสูตรปุ๋ยนั้นต้องปรับไปประมาณนี้นะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือในส่วนของปริมาณนะครับปริมาณว่าเราต้องใส่เท่าไหร่นะครับใส่ปริมาณเท่าไหร่ถึงจะมีความเหมาะสมนะครับในส่วนนี้นั้นถ้าใครมีความสนใจนะครับบริษัท CPI นะครับชุมพรอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันนะครับที่จังหวัดชุมพรนั้นเขาเปิดอบรมนะครับอยู่เกี่ยวกับการคำนวณ
ปริมาณปุ๋ยที่ใช้สำหรับใส่ปาล์มน้ำมันนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ได้เข้าอบรมนะครับฟังในผมอธิบายในส่วนนี้เป็นเบื้องต้นก็จะมีความเข้าใจนะครับในเบื้องต้นซึ่งสามารถนำไปประยุกต์และปรับเอาไปใช้ได้ความหมายก็คือเราใส่ปุ๋ยตามปริมาณของผลผลิตความหมายหมายถึงว่าถ้าบนต้นนั้นมีทลายปาล์มอยู่น้อยเราก็ใส่น้อยถ้าบนต้นมีทลายปาล์มอยู่มากเราก็ใส่มากยกตัวอย่างเช่นมันมีทลายปาล์มอยู่เราเช็คแล้วว่ามันมีอยู่3ชั้นหรือ2ชั้น3ชั้นอย่างเงี้ยนะครับปริมาณปุ๋ยก็ระดับหนึ่งแต่ถ้ามันมีอยู่4ชั้นนะครับ4ชั้นเราก็ใส่ปุ๋ยไปอีกระดับหนึ่งปริมาณอีกระดับหนึ่งความหมายนี้เป็นต้นนะครับของบริษัท CPI ที่เขาจัดอบรมนั้นเขาจะแนะนำให้เราคำนวณนะครับคำนวณโดยอาศัยการแทงทลายปาล์มออกมาในชุดแรกนะครับพอแทงทลายปาล์มออกมาในชุดแรกก็คำนวณปริมาณของปาล์มน้ำหนักของปาล์มทั้งหมดนะครับที่อยู่บนต้นว่าปริมาณปริมาณน้ำหนักของปาล์มทั้งหมดนั้นมีอยู่เท่าไหร่แล้วก็คำนวณแล้วหาสัดส่วนออกมาเป็นสูตรปุ๋ยซึ่งบริษัทนั้นได้คิดคำนวณออกมาแล้วว่าถ้าน้ำหนักเท่านี้ควรใส่ปุ๋ยปริมาณแค่นี้เนี่ยซึ่งเป็นวิธีการที่บริษัทเขาทำวิจัยออกมาแล้วก็มาแนะนำให้เกษตรกรเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็เข้ารับการอบรมได้นะครับผมก็ไม่ได้ติดตามในรายละเอียดว่าจัดอบรมในช่วงไหนนะครับเพราะนั้นก็ในส่วนนี้ก็ถ้าต้องการที่จะหาข้อมูลในส่วนนี้นั้นมีแหล่งฐานข้อมูลที่เราสามารถที่จะศึกษาได้เป็นในเบื้องต้นก็คือการดูว่าปริมาณที่เราจะใช้ปริมาณของปุ๋ยนั้นจะใช้เท่าไหร่นั้นก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสังเกตทลายนะครับทลายเวลาเราขายนะครับในรอบปีของเรานะว่าเราขายเวลาเราขายปาล์มนั้นทลายตั้งแต่ต้นฤดูไปถึงปลายฤดูนั้นมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนถ้าทลายในต้นฤดูมีน้ำหนักมากกว่าทลายในปลายฤดูค่อนข้างมากนั่นแสดงว่าปริมาณปุ๋ยที่เราใส่นั้นน้อยเกินไปนะครับการปรับก็คือให้พี่น้องเกษตรกรนั้นปรับปริมาณปุ๋ยเพิ่มขึ้นนะครับในปีถัดไปนะครับแต่ละปีนั้นปาล์มก็จะออกมาที่มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับน้ำหนักของทลายนั้นออกมาใกล้เคียงกันนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้ให้เราสังเกตนะครับสังเกตปาล์มในต้นฤดูกับปลายฤดูนะครับค่อยๆดูว่าน้ำหนักของปาล์มมันลดลงไปมากไหมถ้ามันลดลงไปมากนั่นแสดงว่าปริมาณปุ๋ยที่เราใส่นั้นน้อยเกินไปนะครับแต่ถ้าน้ำหนักต้นฤดูกับปลายฤดูนั้นมีความแตกต่างกันไม่มากนั่นแสดงว่าปริมาณปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปนั้นค่อนข้างได้สัดส่วนที่เหมาะสมเพราะนั้นให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสังเกตในลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ปรับปริมาณปุ๋ยว่าปีนี้เราใส่ปุ๋ยปริมาณประมาณขนาดนี้นะครับมันได้ทลายมาได้น้ำหนักออกมาเท่าไหร่นะครับนี่คืออยากให้พี่น้องเกษตรกรนั้นได้สังเกตในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอาไปปรับในส่วนของปริมาณปุ๋ยเพื่อให้มีความเหมาะสมกับปาล์มน้ำมันที่เราจะใส่ปุ๋ยลงไปว่าปริมาณที่เราใส่นั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องทำความเข้าใจกับปุ๋ยที่เราจะใส่ก็คือช่วงนี้นั้นเนื่องจากเป็นช่วงปลายฤดูนะครับคือช่วงเดือนตุลานะครับเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับเรามีโอกาสในการใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ3เดือนโดยประมาณนะครับอาจจะถึงถ้าฝนยืดออกไปหน่อยอาจจะเดือนมกราก็มีโอกาสที่จะใส่ปุ๋ยได้แต่ระยะเวลาที่ค่อนข้างแน่นอนในการใส่ปุ๋ยปลายฤดูในช่วงนี้เพื่อทำให้ทลายใหญ่ก็คือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวานะครับมี3เดือนเพราะนั้นภายใน3เดือนนี้เราจะต้องใส่ปุ๋ยเพื่อให้ปาล์มน้ำมันชุดนี้นะครับมีทลายใหญ่นะครับเพราะนั้นในส่วนนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้องวางแผนนะครับว่าจะใส่ปุ๋ยในระยะ3เดือนนี้กี่ครั้งนะครับอาจจะใส่ครั้งเดียวนะครับมีพี่น้องเกษตรกรนั้นใส่ครั้งเดียวใส่จำนวนที่ค่อนข้างเยอะหน่อยมีพี่น้องเกษตรกรบางท่านนะครับอาจจะปรับใส่ปุ๋ย2ครั้งเดือนตุลานะครับแล้วก็เดือนธันวานะครับใส่2ครั้งก็ลดปริมาณหรืออาจจะใส่ปริมาณก็เหมือนที่ผมอธิบายไปว่าในส่วนของปริมาณนั้นต้องเก็บข้อมูลนะครับต้องดูว่าแต่ละปีของเรานั้น
น้ำหนักปาล์มนั้นเป็นอย่างไรนะครับมีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจจะใส่3 เดือนเลยนะครับก็คือตุลาพฤศจิกาธันวานั้นก็อัดปุ๋ยเข้าไปในส่วนนี้เพื่อให้ได้ปาล์มนั้นทลายใหญ่น้ำหนักดีนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของพี่น้องเกษตรกรนะครับให้ได้ปาล์มนั้นมีน้ำหนักดีมีทลายใหญ่นะครับครับที่เราได้พูดคุยกันมานะครับเป็นการใส่ปุ๋ยตามผลผลิตของปาล์มน้ำมันนะครับที่อยู่บนต้นนะครับก็คือถ้ามีทลายมากนะครับก็ใส่ในปริมาณมากนะครับถ้ามีทลายน้อยนะครับก็ใส่ในปริมาณน้อยนะครับใส่ตามผลผลิตนะครับของปาล์มน้ำมันที่อยู่บนต้นนะครับเพราะนั้นในช่วงนี้เราก็เริ่มต้นนะครับที่จะดำเนินการในส่วนนั้นนะครับเพราะนั้นโดยสรุปนะครับในการใส่ปุ๋ยตามผลผลิตก็คืออันที่หนึ่งก็คือเมื่อปาล์มน้ำมันนั้นแทงช่อดอกมาให้เราเห็นนะครับมีบนต้นนั้นมีช่อดอกออกมาแล้วนะครับก็ปรับเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะครับจากที่เราเคยใส่สูตร15อยู่นะครับก็ปรับมาเป็นสูตร14-7-35หรือสูตรสำหรับให้ลูกใหญ่นะครับอันที่สองก็คือวางแผนในการใส่ปุ๋ยนะครับเนื่องจากว่าเรามีระยะในการใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณ3 เดือนโดยประมาณนะครับอาจจะยืดไปก็เดือนมกรานะครับอาจจะสัก4 เดือนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ3 เดือนนะครับหลังจากนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็วางแผนในการใส่ปุ๋ยนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับว่าเราใส่กี่ครั้งนะครับทีนี้ในส่วนของปริมาณปุ๋ยนะครับพี่น้องที่ใส่ปุ๋ยก็สังเกตนะครับสังเกตเราไม่ได้คำนวณนะครับแต่เราใช้วิธีการสังเกตว่าเราใส่ปีนี้นะครับทลายจากต้นฤดูกับปลายฤดูนั้นมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าต่างกันมากนั่นแสดงว่าเราต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยเข้าไปนะครับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้ามันมีความต่างกันไม่มากนั่นแสดงว่าปุ๋ยที่เราใส่เข้าไปนั้นมีปริมาณที่ค่อนข้างเหมาะสมเพราะนั้นตรงนี้ก็ใช้วิธีการสังเกตนะครับในการใส่ปุ๋ยของพี่น้องเกษตรกรก็จะรู้ว่าปริมาณปุ๋ยที่เราใช้นั้นเป็นเท่าไหร่นะครับนี่คือวิธีการใส่ปุ๋ยตามปริมาณของผลผลิตนะครับ